เมนูช็อกโกแลตเย็นค่ะวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในเมนูนี้นะคะก็จะมีเป็นผงช็อกโกแลตมิกค่ะเราใช้เป็นของเอสเปรสโซ่แมนนะคะนมสดค่ะซิมเปิลไซรัปนะคะแล้วก็น้ำร้อนค่ะเราจะใช้ผงช็อกโกแลตนะคะ15 กรัมนะคะก็ตวงใส่ในแก้วตวงแบบนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำร้อนนะคะ45 ml ค่ะเพื่อที่จะตีให้ผงช็อกโกแลตเนี่ยมันละลายนะคะก็ใส่ไปเลย45 ml ค่ะจากนั้นนะคะก็จะใส่ไซรัปนะคะซิมเปิลไซรัป15 ml ค่ะหรือถ้าใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้นะแต่ว่าในสูตรมันก็จะไม่ค่อยหวานมากนะคะก็ปั๊มไซรัปใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็ตีให้ส่วนผสมนะคะเข้ากันนะคะตีให้ช็อกโกแลตละลายนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเติมนมนะคะ150 ml คือนมเราจะเติมใส่ในแก้วแล้วค่อยราดช็อกโกแลตด้านบนก็ได้นะมันก็จะได้เป็นทูโทนหรือว่าจะเติมไปเลยแล้วก็คนให้เข้ากันไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะนี่นะคะเราก็เติมนมแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะทำให้มันแยกชั้นนะคะก็จะเตรียมแก้วนะคะแก้วที่ใช้จะเป็นแก้ว16 ออนซ์นะคะก็ราดช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นมากคือของเอสเปรสโซ่แมนผงช็อกโกแลตมิกเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนิดนึงเราก็เลยไม่ใส่ไซรัปเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วชอบให้มันหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มรสได้